สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเจ้าตัวคอนโทรลบอร์ดนะครับของไมโครเวฟนะครับผมไม่ได้ถามว่ายี่ห้ออะไรด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะยี่ห้อไหนเราไม่สนใจนะอาการเสียนะครับก็สอบถามในเบื้องต้นนี้คือเปิดไฟแล้วนะครับเสียบไฟเข้ามาเปิดใช้เครื่องธรรมดาปกติทั่วไปนะครับแต่ว่า LED ไม่ติดนะไม่ติดนี่ก็เราสันนิษฐานเบื้องต้นว่าภาคจ่ายไฟเนี่ยอาจจะเสียนะครับก็คราวนี้ก่อนที่เราจะซ่อมนะครับเราก็มาดูส่วนประกอบต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่1นะครับภาคจ่ายไฟนะเราดูยังไงว่าภาคจ่ายไฟเราก็ดูจากเจ้าตัวหม้อแปลงเหลืองๆตรงนี้นะครับ EE16 เนี่ยก็จะเป็นรหัสเป็นรุ่นอะไรของเขาไปนะครับถ้าเห็นเหลืองๆเนี้ยก็จะเป็นสวิตชิ่งนะครับแล้วก็ดูจากตรงนี้คอนเนคเตอร์ไฟเข้านะครับถ้าส่องดูดีๆเขาจะเขียนว่าไลน์แล้วก็นิวตันนะครับตรงนี้เป็นมอเตอร์นะครับอันนี้ก็จะต่ออะไรของเขาไปนะครับแล้วเป็นภาคจะไปเสร็จเนี่ยก็จะเห็นไดโอดอยู่1 2 3 4นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไดโอดบิดนะครับเป็นวงจรไดโอดบิดนะเรียงกระแสนะครับจากไฟ220โวลต์นี่เข้ามาตรงนี้จากนั้นก็จะผ่านคาปาซิเตอร์1ตัว2ตัวนะครับก็จะกลายเป็นไฟกระแสตรงเราก็ตอนนี้เราก็สังเกตดูด้วยเราก็ดูที่ความจุของคาปาซิเตอร์ด้วยนะครับความจุไม่เท่าไหร่นะความจุก็แล้วแต่เขาจะออกแบบมาแต่ให้เราดูแรงดันครับแรงดันเขาเขียนว่า450โวลต์ตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นส่วนของสวิตชิ่งเป็นไฟสูงนั่นเองนะครับมีโทนแรงดันได้ถึง450โวลต์นะครับตัวนี้ก็จะเหมือนกันประมาณ450โวลต์นะครับพวกนี้ก็จะเป็นวงจรประกอบของเขานะครับแล้วก็ตัวหัวใจหลักของเขาก็อยู่ที่ IC นะครับตรงนี้เราก็เปิดดูเบอร์นะครับว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนขาไหนเป็นขาไหนนะครับตัวนี้ก็คือ LNK 364 PN นะครับเบอร์ของเขานะซึ่งเราก็ต้องเปิด Data Sheet ของเขาว่าขาไหนไฟเข้าขาไหนไฟออกขาไหนเป็นฟีดแบ็กอะไรอย่างนี้ครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าข้อมูลเบื้องต้นเราจะวัดอะไรนะครับบางทีมาเลยเราจับเปลี่ยน IC ไปเลยเนี่ยเปลี่ยนแล้วไม่หายครับบางทีเขาไม่ได้เสีย IC หรือไม่ก็เป็น IC ที่ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้ก็ซ้ำเข้าไปอีกซ้ำตัวเราหลงทางเข้าไปอีกก็เป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้หลักการในการตรวจซ่อมด้วยนะครับก็หลักการทำงานของนี้ก็จะเป็นไฟกระแสสลับ220โวลต์วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับจ่ายเข้ามาเป็นลายนิวตันนะครับจากนั้นก็จะผ่านไดโอดบิดนะไดโอดไดโอดแล้วก็เป็นไดโอดบิดเป็นวงจรบิดนะครับเรคติฟายแบบฟูลเวฟแบบบิดนะครับจากนั้นก็เรียงกระแสเป็นกระแสตรงเนี่ย300กว่าโวลต์310โวลต์ก็จะวิ่งเข้าที่ IC นะครับ IC ตัวนี้ก็จะมี MOSFET อยู่ข้างในตัวเป็นพันวิดมอดูเลตเขาเป็น IC ที่สำเร็จรูปอยู่ในตัวเขาจะตัดต่อทำงานเป็นสวิตช์ของเขาอยู่ในตัวเมื่อแรงดัน300กว่าโวลต์นี่ผ่านหม้อแปลงผ่านตัว MOSFET ตรงนี้ตัว IC ตรงนี้เขาก็จะตัดสวิตช์นะครับตัดต่อสวิตช์นะครับการที่เขาตัดต่อสวิตช์เนี่ยก็จะมีแรงดันข้ามจากหม้อแปลงจากฝั่ง primary ตรงนี้เขาเรียกว่าฝั่งเข้าเนี่ยเป็น primary นะครับหรือว่าเป็นปฐมภูมิด้านนี้ก็เป็นทุติยภูมิหรือว่าเป็น secondary นะครับก็แล้วแต่เราจะเรียกกันนะฝรั่งก็จะเรียกเป็น primary ตรงนี้ชุดออกก็จะเป็น secondary นะครับคนไทยก็อาจจะเรียกว่าปฐมภูมิกับทุติยภูมิหรือจะเรียกไงว่าฝั่งไฟเข้าฝั่งไฟออกก็แล้วแต่เรานะครับคราวนี้ไฟเข้ามาที่ชุดนี้นะครับชุดทางเข้าแล้วเนี่ยเขาก็จะสวิตชิ่งแรงดัน300กว่าโวลต์นี่ครับให้ครบวงจรพอแรงดัน300โวลต์นี่ครบวงจรเสร็จเนี่ยก็จะไหลข้ามมาที่อีกฝั่งหนึ่งพอออกมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นไฟกระแสสลับแล้วนะครับเพราะว่าหม้อแปลงนี่เขาไม่ได้ต่อกันโดยตรงนะครับเขาก็เป็นสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำกันข้ามมานะครับพอข้ามมาเสร็จเราก็จะเห็นว่าเป็นไฟกระแสสลับอยู่เราต้องแปลงให้เป็นกระแสตรงอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะมีไดโอดอยู่2ตัวอาจจะมองเห็นอยู่นะไดโอด2ตัวตรงนี้นะครับ2ตัวนี้ก็จะทำให้กระแสสลับกลายเป็นกระแสตรงอีกรอบหนึ่งซึ่งเขาจ่ายเท่าไหร่คราวนี้เราก็สังเกตดูที่วงจรครับ1นะครับวงจรเขาเขียนว่า5โวลต์2เขียนว่า12โวลต์หรือถ้าเราไม่มีคราวนี้เราไม่ดูไม่ออกอย่างเงี้ยเราก็จะดูว่ารีเลย์ส่วนมากเนี่ยพวกนี้อาจจะใช้12โวลต์รีเลย์เขานิยมใช้12โวลต์กับ24โวลต์อย่างนี้ครับแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องพวกนี้ก็จะเป็น12โวลต์เป็นหลักนะแล้วก็ MCU เนี่ย IC อย่างเงี้ยอันนี้คอนโทรลเลอร์หรือว่าเป็น IC ที่โปรแกรมได้นะครับเขาจะเขียนคำสั่งเข้าไปตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมาเราเรียกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับหรือว่า MCU ตัวนี้ก็จะกินไฟ5โวลต์หรือไม่ก็ 3.3 โวลต์ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่เขาจะออกแบบแต่จะอยู่ประมาณนี้ครับ 3.3 โวลต์5โวลต์นะครับ
12โวลต์ไม่เห็นเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็น5โวลต์โดยหลักประมาณนี้นะครับรุ่นใหม่ๆก็อาจจะกิน3โวลต์ 3.3 โวลต์ประมาณนี้นะครับคราวนี้เขาก็กิน3โวลต์กิน5โวลต์กับ12โวลต์ก็จ่ายไฟออกไป MCU ก็ทำงานนะครับส่วน Opto คราวนี้ Opto ตัวนี้ก็จะมี2ตัวที่1เนี่ยเวลาที่ IC ตัวนี้ทำงานได้ก็จะมีการป้อนกลับครับป้อนกลับมาบอกว่าไฟที่ป้อนออกไปเนี่ยเกินหรือขาดนะครับถ้าเกินก็ลดลงไม่ให้ทำงานถ้าขาดก็สั่งให้ IC ตัวนี้ทำงานมากขึ้นไฟก็จะเรียบจะคงที่ตลอดเวลานะครับเวลาเรากดปุ่มนี้กดเข้าไปปั๊บเนี่ยกดปึ๊กเข้าไปนี่หลอดไฟอาจจะกระพริบปุ๊บลงอย่างนี้ครับดับปุ๊บลงกระแสเลือดแรงจะตกลงประมาณนี้เวลาเราสั่งงานครับตัวนี้ก็จะรับรู้เสร็จก็จะปรับให้คงที่สมบูรณ์กันอยู่ตลอดเวลาสม่ำเสมอกันนะครับส่วน Opto ตัวนี้ก็จะทำที่ตรวจสอบแรงดันว่ามีไฟเข้ามาไหมถ้า Opto ตัวนี้ไม่มีชุดนี้ก็จะไม่ทำงานก็จะเป็นระบบ protection อะไรของเขาไปนะครับเนี่ยออปโตตัวนี้นะออปโตตัวนี้เขาก็จะรายงานเอาไฟ220โวลต์ตรงเนี้ยนะครับอาจจะเป็นไฟชุดนี้แหละมาบอกให้ออปโตทำงานไม่ทำงานนะครับออปโตทำงานก็จะสั่งให้ MCU ทำงานอะไรประมาณนี้ครบวงจรแล้วแต่เขาจะออกแบบกันมานะครับก็จะเป็นระบบโปรดักชันของเขานะครับคราวนี้เรามาตรวจสอบกันนะครับการตรวจสอบเราก็ต้องไล่เลยว่าเนี่ยลายเข้ากับนิวตันเราก็เอาไฟเข้าตรงนี้ชุดนี้นะครับเอาไฟเข้านะพอไฟเขาเสร็จไฟต้องวิ่งมาตรงนี้พอวิ่งมาเสร็จก็จะผ่าน IC ผ่านอะไรมานะครับถ้าออปโตไม่เสียอะไรไม่เสียเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะมีแรงดันขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะไฟก็จะติดปิ๊กขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแต่คิดว่าคงไม่มีหรอกนะครับคงไม่ได้ติดนะก็หลักการซ่อมเราก็ซ่อมผ่านหลอดนะครับซ่อมผ่านหลอดนะผ่านหลอดหรือปลั๊กการระเบิดของเรานะครับใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่วงจรว่าตัวไหนจะเสียนะครับเปิดเลยนะครับเดี๋ยววัดไฟนะเปิดเลยนะ3 2 1เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะเปิดแล้วผมโกหกหรือเปล่าเราลองวัดไฟดูนะครับวัดไฟ220นะดูที่มิเตอร์นะไฟเข้าไปแล้ว235โวลต์ไฟเข้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะปิดรอบหนึ่งนะพลิกมานะครับพลิกมาวัดไฟเลยนะครับวัดไฟนี่คราวนี้เราจะวัดไฟตรงไหนจะมี C อยู่2ตัวนะครับอันดับที่1เนี่ยเราต้องวัดไฟก่อนว่าไฟเขาออกมาไหมบางทีไฟเขาออกมาแล้วแต่ว่าไม่ทำงานก็คือ MCU เสียเราก็อาจจะไม่ซ่อมครับเราซ่อมไม่ได้ผมไม่มีความรู้จะซ่อมนะครับผมก็จะหยุดไม่ซ่อมไปนะครับเราจะวัดที่ขั้ว C 2ขั้วนี้ครับขั้วบวกกับขั้วลบของเขาเลยนะครับเขาเขียนว่าประมาณ50โวลต์ก็นี่แหละไม่ไฟ12โวลต์ก็ไฟ5โวลต์นะครับนี่ขั้วเขาอยู่ตรงนี้นะขั้วนี้2ขั้วนี้นะครับ2ขั้วนี้เนี่ย2ขั้วนี้นะครับเราก็ลองดูครับเปิดเลยนะผมเปิดแล้วนะเปิดเสร็จวัดไฟกระแสสลับตรงนี้ก่อนมีไหมมีนะ235โวลต์นะกระแสตรงครับกระแสตรงขั้วอยู่ตรงนี้นะครับเงียบนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเนี่ยโอเคเขาเสียจริงนะครับเสียแล้วนะคราวนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนะเอาไฟนี้ออกนะครับแล้วก็สวิตชิ่งไม่ทำงานเป็นมาตรฐานเลยว่าจะมีไฟ203โวลต์เก็บอยู่ที่คาปาซิเตอร์ 1-2 ตัวนี้หรือ2ตัวนี้นะครับเวลาเรามิเตอร์ที่เป็นเข็มมาวัด R วัด C เท่านี้จะมิเตอร์เข็มจะพังตลอดนะครับจะพังตลอดนะลองดูว่าจะเป็นยังไงคราวนี้เราก็หาดูกราวของเขานะครับกราวเขาอยู่ตรงไหนลองดูนะเราก็ไล่วงจรตรงนี้นะครับเนี่ยมีไฟอยู่300กว่าโวลต์ครับได้อดบิดนะได้อดบิดเราต้องแม่นเรื่องวงจรนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะอันนี้ยังมีไฟนะอันนี้ยังมีไฟอยู่ได้อดบิดครับเราจะเช็คไงว่าตรงไหนเป็นกราวตรงไหนเป็นไฟเข้าเราเขียนอย่างนี้ครับได้อดบิดนะผมแนะนำเขียนอย่างนี้เขียนรูปมาอย่างนี้ไอสี่เหลี่ยมประมาณนี้นี่ครับลักษณะนี้นะเขียนลูกศรตรงนี้นะครับเขียนอย่างนี้เลยนะถ้าใครจำวงจรก็ไม่ได้เขียนลักษณะอย่างผมนี่แหละผมจำวงจรไม่ค่อยได้ครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยครับแล้วก็ไฟเข้าตรงนี้เนี่ยไฟเข้าอันนี้คือ220โวลต์ AC นะอันนี้เป็นลายอันนี้เป็นนิวตันนะครับนิวตันนะไฟเข้าตรงนี้นะไฟออกตรงไหนคราวนี้ถ้าถามไดโอดขั้วไดโอดเขาเป็นยังไงสัญลักษณ์เขาเป็นอย่างนี้ครับ
ถ้าตัวจริงเขานี้ตัวจริงเขาก็จะยาวๆอย่างนี้นะแล้วก็มีไอ้ขีดตรงนี้อยู่นะครับเนี่ยขีดตรงนี้นะขีดนะก็คือตรงนี้แหละตามนี้เลยอันนี้ขั้ว A ขั้ว K อะโนดคาโทดหรือแอนโนดแคโทดแล้วจะออกสำเนียงกันนะครับเขาบอกว่าตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบประมาณนี้นะคราวนี้ตัวจริงเขาต่ออย่างนี้แหละครับอย่างนี้เลยนะเนี่ยเขาต่ออย่างนี้แหละเขาต่อจะเรียงกันยังไงก็ตามนะแต่วงจรมันเป็นอย่างนี้ครับวงจรเป็นอย่างนี้จุดนี้จะออกไปเป็นบวกครับไฟบวกนะตรงนี้ครับตรงนี้ออกมาเป็นลบครับสัญลักษณ์เวลาเราขีดเส้นของอิเล็กทรอนิกส์นะจะมีอยู่ลักษณะอาจจะอย่างที่เราเคยเห็นนะนอกเรื่องเลยนะขีดอย่างนี้อันนี้ไม่ต่อกันหรือบางคนก็อาจจะทำอย่างนี้เนี่ยข้ามอย่างนี้ครับข้ามอย่างนี้นะซึ่งเอาจริงๆแล้วมันดูยากเนี่ยตัวนี้เขาอาจจะข้ามอย่างนี้ดูยากเราก็เลยขีดเป็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้ถ้าเครื่องหมายบวกก็คือเหมือนกับอย่างเงี้ยข้ามอย่างนี้นะครับแต่ถ้าต่อล่ะถ้าต่อก็เขาจะกลมๆอย่างนี้ไว้เลยนะครับตัวต้านทานต่อแบบตัวนี้นะครับแล้วลากมาแล้วก็อันนี้ต่อกับ C คาปาซิเตอร์อันนี้ต่อลงกราวอันนี้ต่อไหมอันนี้ไม่ต่อเนี่ยอันนี้ไม่ต่อครับลักษณะนี้ไม่ต่อถ้าเมื่อไหร่จะต่อเขาจะกลมๆจุดๆดำๆอย่างนี้ไว้โอเคประมาณนี้นะอันนี้ถ้าต่อก็จะอย่างนี้นะอันนี้ไม่ต่อนะบางคนเผื่อบางคนไม่รู้จริงๆนะจะมีบวกแล้วก็ลบตรงนี้นะลบตรงนี้นะเพราะฉะนั้นหัวชนกันจะเป็นบวกแล้วก็เอาตัวตรงนี้ผมเรียกว่าหัวแล้วกันนะอันนี้เรียกว่าหัวนะไอ้แหลมๆนี่เรียกว่าหัวอันนี้เรียกว่าก้นแล้วกันท้ายนะครับหัวท้ายนะอันนี้หัวอันนี้ท้ายนะหัวชนกันเป็นบวกแล้วก็หัวชนท้ายหรืออะไรเนี่ยดูตามนี้ครับเราดูตามนี้นะดูตามนี้นะแล้วตรงไหนเขาเป็นหัวชนกันคราวนี้ตรงไหนก็เป็นหัวชนกันเดี๋ยวจะมาวัดกันดูนะครับผมก็ลองมั่วๆจิ้มดูนะครับอันนี้มันจะต้องมีลบสักตัวหนึ่งมีลบตรงลบมีบวกเนี่ยไฟยังเหลือ200-300 โวลต์เลยครับเนี่ยประมาณนี้นะจับผิดขั้วเนี่ยก็ยังมีลบอยู่ยังมีลบจับผิดขั้วด้านนี้มีไหมไม่มีแล้วเนี่ยจับผิดขั้วถูกขั้วได้ไม่ได้ลองดูประมาณนี้มีไฟอยู่200-300 โวลต์ครับตรงนี้นะผมจะเคลียร์ออกก่อนเขาออกก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาทำอะไรกันเขาอยู่ที่ขั้วคาปาซิเตอร์2ตัวนี้แหละครับตัวนี้นะลองเช็คดูก็จะอยู่ตัวไหนตัวนี้ไหมเนี่ยอยู่ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยก็เอาหลอดไฟช็อตกันเลยครับหลอดไฟมาค่อมเราไม่เห็นประกายไฟหรอกเพราะว่าไฟเขานิดเดียวไม่เหมือนอินเวอร์เตอร์ไม่เหมือนเครื่องเชื่อมนะครับ C แค่ 4.7 ไมโครนะครับแต่แรงดันเขาสูงเท่านั้นเองเปิดแล้วนะไม่มีแล้วนะมีนิดหน่อยประมาณลบนะครับประมาณ2 โวลต์นะครับอันนี้จับช็อตเลยหายแล้วนะเมื่อกี้ถ้า200-300 โวลต์ก็จะแป๊กหน่อยหายแล้วโอเคเมื่อกี้ผมเช็คตรงนี้นะเช็คตรงนี้เช็คตรงนี้แล้วก็ตรงนี้หรือไม่ตรงนี้ไฟหายแล้วนะเช็คเลยครับคราวนี้หัวกับหัวชนกันตัวไหนคราวนี้อันนี้คือหัวไอ้ขีดเนี่ยเป็นหัวนะไล่กันวงจรนี้ก่อนไอ้หัวกับหัวเนี่ยอันนี้คือหัวนี่คือขีดนะหัวกับหัวชนกันไอ้หัวนี้กับหัวนี้ชนกันไหมเนี่ยเขาไม่ชนครับไม่ใช่หัวนี้ล่ะกับหัวนี้ก็ไม่ใช่ไอ้ขีดเนี่ยเหลือขีดหัวนี้กับหัวนี้เนี่ยครับหัวนี้กับหัวนี้หัวกับหัวชนกันแสดงว่าตรงนี้เป็นบวกเนี่ยหัวกับหัวชนกันเป็นบวกแล้วท้ายกับท้ายชนกันล่ะท้ายกับท้ายชนกันเป็นลบเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ผมว่าตรงนี้ท้ายกับท้ายครับเนี่ยท้ายกับท้ายนะเนี่ยท้ายกับท้ายไอ้ขีดกับขีดเนี่ยท้ายกับท้ายชนกันนะครับผมได้แล้วตรงนี้หัวกับหัวตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบหัวกับท้ายชนกันหัวคราวนี้หัวตัวนี้อันนี้หัวกับหัวท้ายกับท้ายมันก็เหลือตรงนี้ครับเหลือตรงนี้นะหัวกับท้ายชนกันเนี่ยอันนี้คือหัวกับท้ายแล้วตัวนี้หัวกับท้ายนะครับหัวกับท้ายชนกันก็จะเรียกว่าจะต้องมาที่ไลน์กับนิวตันตรงนี้หัวกับท้ายนะหัวกับท้ายชนกันเขาจะต่อตรงไหนเนี่ยเขาต่อตรงนี้ครับ
ต่อตรงนี้แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องต่อด้านนี้นี่ครับเราต้องไล่อย่างนี้เราพยายามเราไล่อย่างนี้ครับถ้าใครไม่อยากไล่เขานี้ไม่อยากไล่ก็เขาจะออกมาตรงนี้เขาจะออกมาที่คาปาซิเตอร์บวกกับลบอันนี้ 4.7 ไมโคร450 โวลต์ใครไม่อยากไล่แบบผมจริงๆมันจำเป็นจะต้องไล่ด้วยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าไดโอดเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับบางทีเราก็ต้องรู้ว่าไดโอดเขาใช้งานได้ไม่ได้ไม่มีไฟมานะครับเราก็ต้องมาไล่ดูว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหนตรงนี้ครับเรายึดวงจรนี้เป็นหลักครับเวลาเขียนเนี่ยเวลาผมไล่ผมก็ไล่ไม่เป็นเหมือนกันผมก็มาเขียนวงจรอย่างนี้ผมก็อันนี้หัวในท้ายนะครับประมาณนี้นะเราก็วัดค่อมที่คาปาซิเตอร์อันนี้เขามี2ตัวเขามี2ตัวอาจจะต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับบวกกับลบนะอาจจะเป็นอย่างนี้นะอาจจะต่ออย่างนี้แล้วก็วัดค่อมเข้าไปเลยประมาณนี้ครับคราวนี้ IC ที่ใช้ไฟเข้าแล้วนะไฟเข้าแล้วไฟวิ่งเข้าถึง IC ไหมคราวนี้ IC เขาใช้เบอร์อะไรผมก็แอบส่องดูแล้วนะครับพื้นฐานเลยเราต้องดูเบอร์ IC นะครับว่าเขาใช้เบอร์อะไรเราจะได้หาได้ถูกนะครับเนี่ย IC เขาใช้เบอร์นี้ LNK LNK นะ LNK ไหนล่ะหายากมาก LNK 626 PNPG อะไรอย่างนี้นะครับLNK นะเขาก็จะมีบอกวงจรอย่างนี้มาซึ่งดูไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ผมก็มาไล่ขาดูเนี่ยครับไล่ขาเลยนะต้องขออนุญาตเขียนเลยนะเขียนดูก่อนนะครับเราก็เขียนเลยนะไปด้วยกันครับตัวเสียไม่เป็นไรซ่อมได้ไม่เป็นไรแต่เอาความรู้ก่อนนะครับผมก็จะเขียนอย่างนี้ IC มีทั้งหมดอยู่8ขา1ขา2ขา3ขา4ขา5ขา7ขา8นะครับ1 2 3 4 5 7 8อันนี้ขาซอสก็คือขาที่เป็นขามอสเฟตส่วนมากเขาจะลงกราวนั่นเองนะครับขา BP นี่เป็นขาไฟมาจากข้างนอกนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะขา FB คือฟีดแบ็กนะครับฟีดแบ็กนะขาดีก็คือขาเดนนะครับขาเดนเนี่ยเขาจะรับไฟ300เข้ามารับไฟ318 โวลต์อันนี้ให้เราเข้าใจเลยว่าเป็นมอสเฟตนะครับรับไฟเข้ามานะขาฟีดแบ็กนี่จะเป็นแรงดันป้อนกลับสมมุติผมต่อเป็นหม้อแปลงอย่างนี้นะครับหม้อแปลงไปอย่างนี้นะหม้อแปลงเขาจะเข้ามาตรงนี้300 โวลต์DC นะครับแล้วก็จะผ่านหม้อแปลงมาแล้วก็จะเข้ามาตรงนี้มันเป็นวงจรสวิตชิ่งทั่วไปนะครับจากหม้อแปลงแล้วเนี่ยเขาก็จะออกเป็นไดโอดเป็นตัวหนึ่งเป็น12 โวลต์หรือว่าเป็น5 โวลต์นะครับแล้วแต่เราจะเรียกกันนะออกไปนะครับสมมุติออก5 โวลต์นะบวก5 โวลต์ตรงนี้เขาจะเอาบวก5 โวลต์ตรงนี้นะครับป้อนกลับมาโดยผ่านออปโต้ตัวหนึ่งPC 817แล้วแต่เขาจะผ่านออปโต้นะออปโต้แล้วแต่วงจรนะจะเขียนยังไงจากออปโต้ตัวนี้ครับก็จะป้อนกลับมาที่ฟีดแบ็กเพื่อบอกว่าไฟ5 โวลต์เนี่ยมันได้ไหมมีไฟ5 โวลต์อยู่จริงไหมเวลากดสวิตช์แล้วไฟตกลงเป็น4 โวลต์อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกให้ฟีดแบ็กทำงานมากขึ้นอันนี้ก็ลงกล่าวอันนี้ก็ลงกล่าวไปอาจจะต่อผ่าน R หรืออะไรลงกล่าวไปอันนี้วงจรก็เป็นประมาณนี้ BP เนี่ยก็จะมีไฟแรงดันอยู่ประมาณสักเท่าไหร่โวลต์ดีผมจำไม่ค่อยได้ประมาณสัก 5.6 โวลต์ประมาณสัก5 โวลต์ครับอันนี้ก็ประมาณสัก1 ถึง 2 โวลต์เป็นไฟป้อนกลับหมดแล้วครับหมดแล้วนะหมดแล้วก็ถ้าต่อจากตรงนี้คราวนี้ถ้าต่อจากตรงนี้ก็พูดง่ายๆก็ต่อตรงอย่างนี้อันนี้ลบครับลบก็ลงตรงนี้เลยเนี่ยวงจรเขาจะประมาณนี้ครับเสร็จสับก็อยู่ประมาณนี้นะคราวนี้เราไล่วงจรกันครับเรามาวัดขา IC ดูนะLNK เนี่ย LNK 626 PG ก็ได้อะไรประมาณนี้นะขา5ขา7ขา8 1 2 3 4ขา5นี่ต้องได้ไฟ318 โวลต์ครับเอาขานี้ก่อนขานี้ต้องมีไฟประมาณ5 ถึง 6 โวลต์ที่สำคัญจะต้องสำคัญที่ขา BP เมื่อไฟเข้าแล้วนะครับเมื่อไฟเข้าแล้วขา BP จะต้องได้5 ถึง 6 โวลต์ถ้าไฟไม่เข้าเราต้องไล่ย้อนกลับไปว่าทำไมไฟ300ไม่เข้าอะไรขาด
นะครับ อันนี้ลงกราววัดเทียบกราวด้วยนะครับ วัดเทียบกราวของตัวนี้อ่ะเรามาหาดูครับคราวนี้ลองดูนะ